วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่จำเป็นต้องใช้เจ้าตัวเครื่องนี้ครับติดตามมันครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต่อมาจากอมรสิทธิ์เจริญวันนี้ผมจะนำเสนอหนึ่งอาชีพที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักครับนั่นคืออาชีพลูกขกรอาชีพลูกขกรนั้นคืออะไรแล้วทำไมต้องใช้เลื่อยโซ่แบตเตอรี่ไร้สายมิลวอกกี้ด้วยครับไปดูกันเลยครับและตอนนี้ผมก็อยู่สถานที่จริงๆเครื่องจริงๆงานจริงๆและผมก็คนจริงแล้วนะครับผมก็วันนี้เราจะมาโค่นต้นไม้ตรงนี้กันนะครับผมซึ่งเราก็ต้องมาดูทิศทางการล้มของต้นไม้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้โค่นให้ถูกฝั่งครับถ้าเป็นฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นติดสายไฟครับฝั่งนี้ติดน้ำแปลว่าเราสามารถโค่นได้ทางนี้กับทางนี้นะครับแล้ววันนี้เราจะมาตัดต้นไม้แบบคุมทิศทางการล้มนะครับวิธีจับเลื่อยนะครับจับอย่างนี้จะได้45 องศาพอดีเราจะบากเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เลื่อยโซ่มิลวอกกี้18 โวลต์นะครับจะทำการบากคุมทิศทางครับซึ่งตอนนี้คุณเนเจอร์ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์เซฟตี้เพื่อความปลอดภัยในการทำงานอยู่นะครับระหว่างที่คุณเนเจอร์กำลังปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับผมขอใช้เวลานี้อธิบายอาชีพของคุณเนเจอร์ครับอาชีพลูกขกรหรือนักศัลยกรรมต้นไม้ใหญ่คือนักวิชาชีพที่มีหน้าที่ในการจัดการดูแลต้นไม้หน้าที่คือการตัดแต่งกิ่งหรือโค่นล้มต้นไม้เพื่อให้ความปลอดภัยต่อทรัพย์สินอาคารหรือผู้ใช้พื้นที่ต้องผ่านการสอบและการอบรมจาก ISA สมาคมลูกขกรรมนานาชาติเพื่อให้ได้ใบรับรองการทำงานจากสมาคมอาชีพนี้ไม่ได้เป็นการง่ายๆนะครับผมนี่นะครับทางผู้ช่วยของคุณเนเจอร์กำลังผูกเชือกที่ตัวเลื่อยโซ่ไร้สายเพื่อเตรียมส่งขึ้นไปให้คุณเนเจอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ของเราจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างครับมาดูกันครับพอตอนนี้กำลังส่งเลขขึ้นไปแล้วนะครับผมจับเชือกโอ้น่ากลัวครับคนที่จะทำอาชีพนี้ได้ต้องเน้นเซฟตี้หลักเป็นหลักเลยนะครับผมอันนี้ขึ้นไปอีกแล้วเหรอครับคุณเนเจอร์ว้ายนั่นแหละครับเลยยนต์ไร้สายของเราโอ้ขาท่อนนี้ท่อนใหญ่เหมือนกันนะครับคุณเนเจอร์กำลังจะไปไหนอีกครับโยนเชือกขึ้นไปแล้วนะครับ น
ใช่ง่ายๆเลยนะครับ อาชีพนี้ต้องเสี่ยงกับอันตรายมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมขออาสาไปช่วยคุณเนเจอร์หน่อยครับเผื่อจะได้งานทำกับเขาบ้าง ได้ เดี๋ยวเขาว่าเอา ขอบคุณครับ ทีนึงปะ หย่อนเลยค่ะปล่อย อ๋อคล่องแล้วฮะ สงสัยผมจะไม่เหมาะอาชีพนี้ครับ ปล่อยให้มืออาชีพเขาทำงานกันดีกว่าครับผม ข้างหลังแกเอาออกเลยสิ อันนี้คือตัดเสร็จแล้วเหรอครับ ใช่ครับ อ๋อ ว่าต้นนี้เพิ่งตัดไปยังตัดอีกไม่ได้ อันนี้คือผมโชคดีใช่ไหม ทันใช่ไหม เสร็จงานแล้วนะครับ แค่นี้ก็ไม่กลัวพายุเข้าแล้วครับ เมื่อกี้ตัดไปกี่ท่อนนะครับผม ท่อนไซส์อย่างนี้ตัดประมาณ5 ครั้ง อืม มะขามจะเหนียวกว่าไม้ชนิดอื่น ครับอื ตัด ม ได้ประมาณ5 ครั้ง แบตยังไม่ลดเลย ครับผม โอเคครับ ยัง4 ก้อนอยู่นะครับ ครับผม อันนี้5 แอมป์ 5 แอมป์นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้มันจะเป็นตัวที่มันแถมมาให้จากตรงนี้ครับ เวลาขึ้นต้นไม้ก็ไม่ต้องพกอุปกรณ์ไปเพิ่มครับ อืม ครับ ถ้า คื เป็ อ นเลื่อยยนต์ก็จะไม่มี อืม ตรงนี้ให้ แล้วก็ไซส์มันถนัดถ้าเราขึ้นต้นไม้ได้ แล้วข้อเสียของเลื่อยยนต์ที่ทำงานลักษณะแบบนี้ครับ มันมีข้อเสียยังไงบ้างครับทำไมถึงไร้สายถึงดีกว่าครับ เพราะว่าไม่ต้องสตาร์ทตลอดเวลาครับ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งผสมน้ำมัน ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องอันนี้แรงกระชากของมันนะครับ มันจะส่งผลต่อโซ่ด้วยครับ ถ้าลองเปรียบเทียบดูนะครับว่า ครับ ตัวโซ่เนี่ยครับเมื่อลองเอามาใส่เครื่องที่เป็นไฟฟ้ากับเค ครั รื่อบ งที่เป็นน้ำมันนะครับ ครับ ตัวที่เครื่องที่เป็นไฟฟ้าถนอมโซ่กว่าเยอะเลย อ๋อ เอาจริงๆแล้วคือเครื่องยนต์รอบมันเยอะแต่แรงบิดมันน้อยอะไรประมาณนี้หรือเปล่าฮะ แรงดีดมันเยอะกว่าแบบแรงกระชากมันเยอะกว่า แรงกระชาก อ๋อ ทอร์กมันเยอะกว่า ครับหมายถึงตัวเครื่องยนต์ ใช่ ทอร์ก ครับ เยอะกว่า ครับ ใช่ครับ อืม แล้วก็โซ่ก็เลยพังง่าย แต่ตัวนี้ครับ ครับ รับนานๆทีรับก็ได้ไม่เป็นไร อืม
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่ผมเห็นด้านบนก็คือที่ว่าน้ำเครื่องมันพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็ดับแน่นอน ยังไงนะครับ ที่ด้านบนที่มันเอียงไปเอียงมาหรือปล่อยทิ้งดิ่งหัวไว้อะค อ๋ รั อบ สมมุติถ้าเวลาอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ ครับ เวลาใช้เลื่อยยนต์จริง ๆ แล้วพอตัดเสร็จกิ่งหนึ่งอะก็ต้องดับเครื่อง อืม ก็คือพอจะตัดอีกทีหนึงก็ต้องสตาร์ทใหม่ ครับ บางทีหัวเทียนบอร์ดต้องเอาลงมาซ่อม ประมาณนั้นครับ ครับ เพราะว่า ครับ มันก็จะวุ่นวายกันไปอีกแล้วน้ำมันหมดแล้ว เราก็เติมข้างบนไม่ได้ แต่ ครับ แบตเราเปลี่ยนข้างบนได้ ครับอันนี้ก็เป็นอีกความสะดวกหนึ่งของตัวเลื่อยยนต์แบตเตอรี่นะเลื่อยโซ่แบตเตอรี่นะครับ ใช่ครับ ครับแล้วข้อเสียของมันล่ะครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ ข้อเสียของมันใช่ไหมครับ ครับ สำหรับตัวนี้แล้วกัน ครับ มันยาวเกินไป มันใหญ่ แต่โดยภาพรวมมันก็โอเคทุกอย่าง แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่า ตัวนั้นก็จะร้อนเร็วครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะไม่ร้อนเร็วเท่า คือไม่ร้อนแล้วก็คือหมายถึงว่าทำงานต่อเนื่องได้ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับใช่ อ๋อ แต่ถ้าเป็นตัวนั้นต้องร้อนหน่อย ครับ ก็ไม่เหมาะคนใจร้อนเท่าไหร่ แล้วเคยตัดเจ้าตัวเนี้ยครับใช้แบต5 แอมป์เนี่ยแหละครับในการตัดนะครับ ครับ มากสุดกี่ท่อนนะฮะ อ่า แบบที่เยอะๆเลย มัน เคยหรือยังฮะ เยอะมากเคย มันเคยตัดท่อนประมาณต้นเนี่ยครับ ใหญ่ ใช่ครับใหญ่ ครับ ก็ตัดได้ประมาณ 5 ท่อน 5 ท่อนครับ5 ท่อนใหญ่ อืม ถือว่าก็เยอะนะ มัน ท่อนมัน แบต ใหญ่ หมดหรือเครื่องมันฮีทครับ แบตหมดครับ อ๋อ แบตหมด โอเค ตัวนี้ไม่ฮีทครับตัวนี้ ครับ ยังไม่เคยเจอเคสฮีทนะฮะ ใช่ ครับ ใช่ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปตัดต้นไหนกันต่อ ต้ ฮะ นนี้ครับจะเป็นกิ่งตายท่อนใหญ่ อืม ครับตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ อันนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นชูตติ้งบาร์ขนาดใหญ่ ครับ เขาเรียกว่าเป็นกิ่งที่มันไม่แข็งแรง ซึ่งมันหักไปเมื่อนานมาแล้วครับ ครับ ก็กิ่งนี้ก็จะมีความแข็งกว่ากิ่งสดหน่อยๆ เพราะว่าเป็นกิ่งที่ตายแล้ว มันจะแข็งกว่า แข็งกว่านี่คือมัน ตัดยากกว่า แข็งกว่ากันเหนียวกว่า ใช่ค อั รั น บ ไหนตัดง่ายกว่ากันฮะ ต้องแข็งดีครับ ต้องแข็งตัดยากกว่า อ๋อ ครับ เหนียวก็จะตัดแล้วมันติดเฉยๆ แต่อันนี้มันจะตัดบางทีก็ถ้าเลื่อยไม่ดีก็ไม่เข้า ครับครับ ลองกันเลยแล้วกัน มี ได้ โฟม ครับ นะะ มี ของเขาหมุนเลยอะ อะไรนะฮะโทษนะขายกันโอเคก็ดอกแตกได้แล้วดูให้หน่อยมันถึงยัง ถึงแล้วโดนต้นใหญ่แล้ว ต้องพักแล้ว ก็จะต้องถีบ ระวังนะ โอเคครับ โอ้ตอนเริ่มเลยฮะ ก็คือผุหมดแล้ว จริงครับ อันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อเจ้าตัวเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเลื่อยโซ่แบตเตอรี่ตัวนี้ครับคนจะถามกันมากเลยครับว่ามันตัดได้กี่นาทีตัดได้กี่ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วเราใช้สมการตัวนั้นมาใช้กับเลื่อยโซ่ตัวนี้ไม่ได้ครับสมการในการที่คำนวณในการตัดของเลื่อยโซ่ตัวนี้ครับคือนี่ครับไม้หน้า4 1 ท่อนครับและสมการอีกตัวหนึ่งคือแบตเตอรี่12 แอมป์1ก้อนครับแบตเตอรี่12 แอมป์1ก้อนเมื่อใช้กับตัวเลื่อยโซ่เจ้าตัวนี้เมื่อเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับและทำการตัดเจ้าไม้หน้า4ตัวนี้มันจะตัดได้ทั้งหมด150 ท่อนครับเมื่อเราหารว่า1 แอมป์เราจะตัดได้กี่ท่อนเราหาร12เข้าไปเลยครับเท่ากับว่า150หาร12มันจะอยู่ที่ประมาณ 12.5 ท่อนเท่ากับว่า1 แอมป์ครับมันสามารถตัดได้ 12.5 ท่อนครึ่งฮะก็ประมาณนั้นครับแล้วพอเราคำนวณแล้วว่าเราใช้ไม่ถึงในการออกไปใช้ครั้งหนึ่งเราก็ใช้สมการตัวนี้ครับในการตัดสินใจว่าเราจะเลือกซื้อแบตเตอรี่กี่แอมป์
เผื่อบางทีเราไม่ได้ต้องการจะใช้เจ้าตัวแบต 12 แอมป์เพื่อไปตัด 150 ท่อนในการตัด 1 ครั้ง เราต้องการใช้แค่ 8 แอมป์เราจะตัดได้ 100 ท่อนครับเผื่อมันเป็นประโยชน์กับท่านในการเลือกซื้อเครื่องมือช่าง Milwaukee ไร้สายตัวนี้ครับผมลองดูครับเผื่อข้อมูลชุดนี้นะครับจะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกซื้อตัวเครื่องบวกแท่นชาร์จบวกแบตเตอรี่ได้ถูกลงครับลองดูครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ